สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเคยเห็นภาพวาดที่แบบโอ้โหดูแล้วรู้สึกถึงความวุ่นวายมีควันปืนมีคนเยอะๆแล้วก็มีผู้หญิงเด่นๆคนหนึ่งอยู่ตรงกลางชูธงนำหน้าไหมคะใช่แล้วค่ะกำลังพูดถึงภาพเสรีภาพนำทางประชาชนหรือ Liberty Leading the People ของ Eugène Delacroix นั่นเองค่ะภาพนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพสวยๆหรือบันทึกประวัติศาสตร์ธรรมดานะคะแต่มันคือจิตวิญญาณเลยของการปฏิวัติเดือนกรกฎาคมปี 1830 ที่ฝรั่งเศสวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าทำไมภาพนี้ถึงยังทรงพลังแล้วมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้างต้องบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าเดลาครอเนี่ยเขาเป็นศิลปินคนสำคัญของยุคโรแมนติกเลยใช่ครับยุคโรแมนติกนี่จะเน้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบพลุ่งพล่านรุนแรงใช่ค่ะความเป็นปัจเจกแล้วก็ยกย่องธรรมชาติซึ่งภาพนี้ก็สะท้อนแนวคิดนี้ชัดเจนมากครับผมถ้าเรามองย้อนไปดูประวัติศาสตร์ตอนนั้นเลยนะปี1830เนี่ยประชาชนในปารีสเขาลุกฮือขึ้นมาต่อต้านกษัตริย์ชาร์ลส์ที่10ใช่ไหมคะใช่ครับเพราะกษัตริย์พยายามจะดึงอำนาจกลับไปเป็นเหมือนยุคเก่าๆการปฏิวัติครั้งนั้นนะครับกินเวลาแค่3วันเองที่เขาเรียกกันว่า3วันอันรุ่งโรจน์โห3 วันเองเหรอคะครับผมภาพนี้เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพในตอนนั้นเลยไม่ใช่แค่ในฝรั่งเศสนะครับแต่มันเป็นแรงบันดาลใจไปทั่วยุโรปเลยที่กำลังแบบเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ที่สะดุดตาที่สุดในภาพนี้เลยนะคะก็คงเป็นผู้หญิงตรงกลางภาพนั่นแหละค่ะที่ดูเหมือนเป็นผู้นำเลยเธอคือใครคะเป็นคนจริงๆหรือเปล่าเธอไม่ใช่คนจริงๆครับเธอเป็นสิ่งที่เรียกว่าบุคลาธิฐานนะครับบุคลาธิฐานครับคือการทำให้แนวคิดที่เป็นนามธรรมอย่างเสรีภาพหรือที่ฝรั่งเศสเรียกว่ามารีแอนสัญลักษณ์ของสาธารณรัฐนะครับให้มีรูปร่างขึ้นมาอ๋อค่ะค่ะเข้าใจแล้วสังเกตไหมครับว่าเธอเปลือยอกอันนี้ก็สื่อถึงความบริสุทธิ์ความเป็นธรรมชาติไม่ใช่เทพธิดาแบบกรีกโบราณแต่เป็นเสรีภาพของประชาชนจริงอืมค่ะมือหนึ่งก็ถือธงไตรรงค์อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของหลักการปฏิวัติเลยเสรีภาพเสมอภาพพราดรภาพ liberté égalité fraternité ใช่ครับส่วนอีกมือหนึ่งถือปืนคาบศิลาก็แสดงให้เห็นว่าเสรีภาพเนี่ยมันต้องต่อสู้ต้องแย่งชิงเพื่อให้ได้มานอกจากตัวเสรีภาพแล้วนะคะคนอื่นๆที่เดินตามเธอนี่ก็น่าสนใจมากเลยมีทั้งคนแต่งตัวดีๆเหมือนชนชั้นกลางมีคนงานมีเด็กด้วยมันบอกอะไรเราบ้างคะเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลยครับการที่เดลาครัวเอาคนจากหลายๆชนชั้นมาอยู่ด้วยกันในภาพเดียวเนี่ยทั้งชายชนชั้นกลางที่ใส่หมวกสูงๆเด็กหนุ่มชนชั้นแรงงานหรือนักเรียนที่ถือปืนคู่กายเนี่ยค่ะมันคือการแสดงให้เห็นว่าการปฏิวัตินี้เป็นการรวมพลังของประชาชนทุกกลุ่มจริงๆไม่ใช่แค่ของใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นการทลายกำแพงทางสังคมเลยนะคะใช่ครับซึ่งมันท้าทายความคิดความเชื่อเดิมๆในยุคนั้นมากและถ้าดูเทคนิคการวาดนะครับจะเห็นว่าเขาใช้แสงเงาที่มันตัดกันรุนแรงที่เรียกว่าเคียโรสคูโรครับคือเล่นแสงมืดกับสม่างตัดกันจัดๆเลยเพื่อสร้างความรู้สึกดราม่าความเคลื่อนไหวความโกลาหลของการต่อสู้จริงด้วยค่ะดูแล้วรู้สึกถึงความวุ่นวายจริงแล้วฝีแปลงก็จะดูหยาบๆเร็วๆเพิ่มพลังทางอารมณ์เข้าไปอีกแล้วก็แน่นอนการใช้สีแดงขาวน้ำเงินที่ย้ำเตือนถึงธงชาติแล้วก็อุดมการณ์แต่เห็นว่าตอนที่ภาพนี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยเสียงแตกเลยเหรอคะมีทั้งคนชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบใช่เลยครับมีทั้งเสียงชื่นชมว่าโหมันทรงพลังมันสมจริงแต่ก็มีเสียงวิจารณ์หนักเหมือนกันวิจารณ์ว่าอะไรเหรอคะก็ส่วนหนึ่งมองว่าภาพมันดิบเกินไปอะครับโดยเฉพาะภาพศพที่กองอยู่ข้างหน้าหรือแม้แต่ตัวเสรีภาพเองที่ดูไม่เหมือนเทพธิดาสวยๆสูงส่งแต่เหมือนผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาที่ดูแข็งกร้าวเปื้อนฝุ่นควันอ๋อเข้าใจเลยค่ะมันขัดกับภาพวาดประวัติศาสตร์สวยๆในยุคนั้นถูกต้องครับแต่ความสมจริงแล้วก็พลังทางอารมณ์นี่แหละครับที่ทำให้ภาพนี้มันทรงพลังแล้วก็แตกต่างจากภาพอื่นแต่สุดท้ายความเห็นต่างพวกนั้นกลับทำให้ภาพนี้ยิ่งดังกลายเป็นสัญลักษณ์ที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะคะถูกต้องเลยครับการเวลาก็พิสูจน์ได้เห็นว่าภาพนี้เป็นผลงานชิ้นเอกจริงๆแล้วก็มีอิทธิพลมากๆกลายเป็นต้นแบบของศิลปะการเมืองศิลปะเพื่อสังคมหรือศิลปะแนวปฏิวัติไปเลยมีอิทธิพลต่องานอื่นด้วยใช่ไหมคะครับแรงบันดาลใจจากภาพนี้ส่งต่อไปเยอะมาก
ที่ชัดๆเลยก็คือ เทพีเสรีภาพที่ฝรั่งเศสมอบให้อเมริกา ก็ได้อิทธิพลเรื่องแนวคิดท่าทางบางส่วนมาจากมาริยันในภาพนี้แหละครับ โอ้โห จริงเหรอคะเนี่ยเพิ่งรู้เลย ครับผม แล้วภาพนี้ก็เคยอยู่บนธนบัตร100 ฟรังของฝรั่งเศสด้วยนะ มันเชื่อมโยงทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ปรัชญา แล้วก็จิตวิทยาเลย คือบันทึกเหตุการณ์ สื่อสารแนวคิดเสรีนิยม แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ปลุกเร้าอารมณ์คน สุดยอดเลยค่ะ จากภาพวาดกลายเป็นไอคอนทางวัฒนธรรม การเมืองที่ยังอยู่มาถึงทุกวันนี้ บริบทของฝรั่งเศสยุคศตวรรษที่ 19 เนี่ย พอเวลาเปลี่ยนไป สังคมเปลี่ยน บริบทโลกเปลี่ยน การตีความสัญลักษณ์นี้มันอาจจะเปลี่ยนไป หรือถูกนำไปใช้ในความหมายใหม่ๆได้ไหม น่าคิดนะคะ แล้วการต่อสู้เพื่อเสรีภาพในความหมายของวันนี้แหละครับ มันเหมือนหรือต่างจากปี 1830 ยังไงบ้าง แล้วภาพที่อายุเกือบ 200 ปีภาพนี้เนี่ย มันยังกระซิบหรือตะโกนบอกอะไรกับเราในปัจจุบันได้บ้าง เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ น่าจะลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ